สวัสดีครับชานี้ก็มาชมสวนนิดนึงต้นที่ต้นว่าขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วแล้วเรามีดอกกันเยอะแยะแล้วเป็นการปลูกแบบง่ายๆนะครับปลูกแบบปลอดสารใช้ปุ๋ยคอกธรรมดาเราไม่ได้ปลูกเยอะครับปลูกแค่ไม่กี่ต้นปลูกเยอะแล้วก็กินไม่มีพันธุ์ดูแลลำบากในต้นสายต้นอันนี้เราก็สามารถจะวันก็คงได้ทานกันแล้วร้านเราก็ใช้แค่กิ่งไม้แบบที่เราตัดกันลงมาเนี่ยมาเสียบไปให้เขาเลื้อยไปนี่เลยครับแล้วก็ปลูกผสมผสานไปนะครับอย่างละเล็กละน้อยไม่ต้องเยอะถ้าเยอะก็จะยุ่งยากในการดูแลลำบากเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจเราทำแค่ปลูกไว้กินเองมีผักหลากหลายสลับกันปลูกสลับกันกินไปเรื่อยๆผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ